สวัสดีครับวันนี้มากันอีกแล้วนะครับแมวหื่นวันนี้จะมารีวิวชุดไฟ G&G ตัวนี้นะครับซึ่งลูกค้าส่งมาให้ติดตั้งชุดไฟของ G&G นะครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่กำลังจะเทสนะครับเทสให้เพื่อนๆดูนะครับชุดไฟนี่ชุดวงจรเฟสนะครับนะครับเกียร์ G&G เดิมๆก็มาเนี่ยครับชุดคอนแทคธรรมดาหรือออกเสร็จเรียบร้อยเรามาดูนะครับว่าหลักการทำงานของชุดไฟ G&G มันมีคุณสมบัติดีกว่าชุดไฟเดิมๆยังไงมาดูนะครับตอนนี้ผมเสียบแบตเรียบร้อยแล้วนะครับเซฟโหมดเซฟนะครับโหมดเซมินะครับดูนะครับตัวนี้ไม่ได้ปรับแต่งให้ไกลมันตื้นนะครับเพราะว่าลูกค้าบอกว่าเอาไกลลึกๆนะครับเพราะว่าให้เด็กเล่นเดี๋ยวเด็กเกิดมือแตะนิดนึงมันลั่นก็จะเกิดอันตรายต่อบุคคลที่อยู่ใกล้ๆนะครับถ้าไกลตื้นก็แค่นี้ก็ทำงานแล้วไม่ต้องปล่อยสุดกดแช่ไว้ก็ฟังเสียงนะครับไม่มีคัตออฟยกไม่มีตัวคัตออฟที่เวลาคอนแทคเรายกมันจะได้ยินเสียงแก๊ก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 นะครับเงียบนะครับฟังนะครับในโหมดออโต้ดูนี่อีกจุดหนึ่งคือที่ตรงลูกสูบนะครับเซมิดูนะครับจุดเห็นไหมครับว่าลูกสูบจะกลับมาจุดเดิมทุกครั้งที่ยิงเซมินะครับก็จะทำให้แรงลมของกระบอกสูบเสถียรกว่าชุดไฟเฟสธรรมดาทั่วไปแล้วก็มีอีกคุณสมบัติเด่นอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้สามารถตั้งยิงออโต้เป็นเบิร์ดโหมดนะครับคือพูดง่ายๆคือออโต้3 นัดโดยการกดไกลปรับไกลมาตรงเซมิแล้วก็กดแช่ไว้ประมาณ15 วินาทีนะครับลองนะครับอันนี้เซมิออโต้ปกตินะครับผมจะมาทำเป็นโหมดเบิร์ดโหมดนะครับโอเคนะครับกดไกลเซมิทิ้งไว้ประมาณ15 วินะครับเริ่มนะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเคปล่อยไกลนะครับเซมิปกติออโต้สังเกตที่นิ้วนะครับเซมิเซฟโอเคนะครับชุดไฟ G&G ตัวนี้ราคาสมน้ำสมเนื้อครับสนใจก็ทักมาได้นะครับ G&G โอเคนะครับสวัสดีครับ